เมืองที่เคยถูกถล่มมากที่สุดในโลก Russia launched a three-pound attack on the Chechnyan capital Grozny today. During the Chechen wars, the city was completely destroyed. ปูตินแอนด์อัฟไมคาดิรอฟค่ะสมัยก่อนนะคะเขาจะใช้ที่นี่นะเป็นแบบที่อยู่อาศัยแต่ว่าหลังจากสงครามเชเนียนะคะมันก็ไม่เหลือซากเลยค่ะ You know, sometimes if you want to build a new one, you need to destroy everything. Yes, at least. กรอสนี่เมืองตอนเนี้ยกับ10 กว่าปีที่แล้วอะมันต่างกันขนาดไหนคะโอ้โหสุดอะเรากำลังเข้ามาในเมืองกรอสนีแล้วนะคะ เมืองหลวงของรัฐเชชเนียนะซึ่งเคยเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าถูกทำลายผลปีมากที่สุดเมืองหนึ่งในโลกเหมือนกับอาเลปโปที่เราจะได้มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ตอนนี้มินมาอยู่ที่เมืองกรอสนีนะคะซึ่งเป็นเมืองที่เคยถูกยิงถล่มแล้วก็ทำลายมากที่สุดในโลกเมืองหนึ่งพอๆกับอาเลปโปที่ซีเรียเลยค่ะโดยเมืองนี้เนี่ยค่ะคือเป็นเมืองหลวงของเชชเนียและถ้าใครได้ยินชื่อเชชเนียเนี่ยนะส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มาพร้อมกับข่าวที่สวยงามมันก็มาพร้อมกับการก่อการร้ายบุกยึดตัวประกันที่โรงละครที่รัสเซียการยึดคอนเสิร์ตฮอลล์แล้วเข้าไปกราดยิงเมื่อต้นปีที่ผ่านมาหรือจริงๆระเบิดที่บอสตันเองเนี่ยก็เขาบอกมีความเกี่ยวเนื่องกับชาวเชชเนียเหมือนกันค่ะให้นึกภาพเชชเนียนะคะเชชเนียเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทางตอนเหนือของคอเคซัสโดยพื้นที่นี้ก็จะเต็มไปด้วยภูเขาอะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีชนเผ่าอยู่ที่นี่หลายเผ่ามากและแต่ละเผ่าก็พูดคนละภาษาไปหมดเลยนะจนกระทั่งมาในช่วงยุคแบบศตวรรษที่19เมื่ออาณาจักรรัสเซียเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะหาทางเข้าตะวันออกกลางผ่านคอเคซัสก็คือเทือกเขาตรงเนี้ยเมื่อเขาคิดแบบนั้นเขาก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราส่งกองทัพบุกเข้ามาเลยหลายคนจะคิดว่าบุกเข้ามาน่าจะยึดได้เลยไม่ค่ะมันกินเวลานานถึง101 ปีที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นภูเขาคนก็ไปหลบอยู่ตามภูเขาแล้วก็ใช้วิธีการต่อสู้กับกองโจรบริเวณนี้เขาโดนบุกมาหลายรอบเนี่ยดังนั้นคนที่เนี่ยเขาเก่งกาจด้านการสู้รบมากๆแต่สุดท้ายน้ำน้อยก็แพ้ไฟค่ะกลุ่มชาวเมืองคอเคซัสเนี่ยก็ตกไปอยู่ใต้อำนาจของรัสเซียแต่ถึงแม้ตลอดเวลาการตกอยู่ใต้อำนาจเนี่ยเขาก็จะมีการเหมือนแบบสู้รบอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างนะเป็นเหมือนหอกข้างแคร่ของรัสเซียมาตลอดพอหมดช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะเชชเนียเนี่ยก็เหมือนจะไปเข้าร่วมกับนาซีอันนี้เขาถูกกล่าวหานะผลก็คือกลายเป็นว่าคนแทบทั้งหมดในบริเวณนั้นถูกส่งไปอยู่ที่คาซัคสถานไปค่ายทำงานหนักเรียกว่ากูลาชค่ะจนทำให้ประชากรเชเชนตอนนั้นเนี่ยนะคะแทบจะหายไปเลยแต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลต่างๆนะชาวเชเชนจากเชชเนียเนี่ยก็ย้ายกลับเข้ามาแล้วก็เริ่มมีประชากรกลับมาแบบเดิมค่ะจนกระทั่งในสมัย1991ช่วงที่สหภาพโซเวียตเนี่ยล่มสลายแล้วก็สั่นคลอนนะคะตอนนั้นผู้นำของเชชเนียนะคะคือนายดูดาเยฟเนี่ยรวบรวมกำลังขับไล่พรรคคอมมิวนิสต์ของรัสเซียออกแล้วก็ประกาศตัวเองเป็นเอกราชทันทีค่ะเป็นเอกราชที่รัสเซียไม่ได้ยอมรับและถึงแม้ว่าหลังจากสหภาพโซเวียตจบลงแล้วก็เกิดเป็นประเทศต่างๆมากมายนะคะเชชเนียก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นค่ะด้วยความที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากสหภาพโซเวียตสู่รัสเซียเนี่ยทำให้รัสเซียเนี่ยเขามีเรื่องปวดหัวมากกว่าที่เขาจะต้องจัดการให้เรียบร้อยจนกระทั่งต่อมาเนี่ยเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยที่เชชเนียเนี่ยนะมันเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของรัสเซียทั้งน้ำมันแล้วก็ทั้งแก๊สธรรมชาติค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับเข้ามาใหม่จะมาปล่อยให้เขาแบบเอนจอยกับเอกราชแบบนี้ไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของรัสเซียเนี่ยนะคะเขาส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้ามาให้กับฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลของเชชเนียค่ะแต่ทำไปทำมาก็ไม่สำเร็จนะดูดาเยฟเขาก็แข็งแกร่งมาก
รัสเซียไม่รู้ทำไงก็เลยทำสิ่งที่รู้คือเปิดหน้าบุกเลยเขาก็เริ่มส่งเครื่องบินปล่อยระเบิดตีพรมที่เมืองกรอสนีนี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งรถถังเข้ามาพร้อมกับทหารเป็นจำนวนมากทั้งทางเหนือทางตะวันออกและทางตะวันตกเรียกว่าบุกเข้ามาพร้อมกันเพื่อเข้ามาที่กรอสนีแต่เขาลืมไปว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นภูเขาการเข้าถึงมันไม่ได้ง่ายแล้วก็นักรบหรือทหารของเชชเนียเนี่ยเขาเก่งมากเขาผ่านการต่อสู้มาเนิ่นนานในขณะที่ทหารของรัสเซียเนี่ยเป็นทหารใหม่ทหารเด็กๆทหารรัสเซียเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากจนรัสเซียเนี่ยเรียกว่าแพ้ราบคาบ These Chechen rebels are claiming that they now have Russian troops surrounded at two places in the city, the railway station and the airport. They believe the enemy is on the run. แต่รัฐบาลรัสเซียก็ทำสิ่งที่ปกติเขาชอบทำก็คือส่งระเบิดใส่เครื่องบินมาเลยแล้วก็ทิ้งระเบิดไม่สนใจว่าอันไหนจะเป็นประชาชนอันไหนจะเป็นกลุ่มต่อต้าน Russia launched a three-pronged attack on the Chechnyan capital Grozny today, bombarding it from the air and from the ground. The renewed assault followed a lull in the fighting, during which civilians were again advised to get out. But thousands of people are still in the capital. ก็ทิ้งระเบิดปั๊มเข้ามาจนกรอสนีเนี่ยเหลือแต่ซากที่นักรบเชเชนก็บอกว่าอ้าวเหลือแต่ซากงั้นเราไม่ต้องปกป้องที่นี่แล้วกันเราถอยร่นเข้าสู่ภูเขาและสงครามก็ดำเนินต่อไปบนภูเขาค่ะโดยไม่ใช่เป็นสงครามเพื่อเอาชนะแล้วนะคล้ายๆเป็นสงครามเพื่อนับจำนวนศพแล้วอะในตอนนั้นเนี่ยนะคะนายพลอาห์เมดคาดิรอฟเนี่ยเขาก็ได้เรียกร้องออกไปต่อโลกใบนี้บอกว่าเฮ้ยนี่มันคือโฮลี่วอร์แล้วนะมันคือจิฮาดช่วยส่งเงินและส่งกองกำลังจากต่างชาติเข้ามาช่วยเขาสู้รบหน่อยได้ไหมซึ่งเงินเนี่ยเขาได้เข้ามาแน่ๆแล้วก็ได้นักรบบางส่วนเข้ามาแล้วจุดนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในอนาคตของเชชเนียค่ะจนมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญของสงครามค่ะเมื่อผู้บัญชาการทหารเนี่ยบาซาเยฟเขาเข้ายึดโรงพยาบาลแม่และเด็กและจับตัวประกันถึง 1,800 คนเรียกร้องให้รัสเซียยอมหยุดยิง The hospital contained more than 1,000 hostages. Their fate could not be more uncertain. At a news conference in the hospital, their commander insisted that Russian troops must leave breakaway Chechnya. He said if Russian forces tried to storm the hospital, the rebels would kill the hostages and themselves. ก็เลยจบที่การเซ็นสัญญาหยุดยิงแต่การเซ็นสัญญาหยุดยิงเนี่ยอยู่ได้แค่แป๊บเดียวจน2 ปีผ่านไปในปี 1966 เนี่ยประธานาธิบดีบอริส เยลซินได้รับการเลือกตั้งนายพลดูดาเยฟถูกลอบสังหารตอนนั้นเนี่ยรัสเซียมีทางเลือก2 ทางเลือกคือจะสู้ต่อหรือว่าจะลองหาวิธีที่มันมีสันติกว่านี้ประธานาธิบดีเยลซินเลือกแบบหลังค่ะเขาก็เลยเซ็นสัญญาตกลงว่าโอเครัฐบาลรัสเซียจะถอนทหารออกทั้งหมดไอ้พื้นที่เขตของเชชเนียเนี่ยนะเราจะให้ความเคารพแต่ไม่ได้รับการยอมรับนะว่าเป็นประเทศแล้วหลังจากนี้3 ปีหมดวาระของการเป็นประธานาธิบดีก็ค่อยไปสู้กันต่อให้เป็นปัญหาของประธานาธิบดีคนต่อไปค่ะสถานการณ์หลังสงครามเชชเนียครั้งที่1จบลงเชชเนียตอนนั้นเนี่ยเมืองกรอสนีราบเป็นหน้ากลองแล้วคนไม่มีทางทำเศรษฐกิจไม่ดีเกิดการสมองไหลคือคนเก่งๆเนี่ยก็ออกจากเชชเนียไปหมดประธานาธิบดีมัสคาดอฟตอนนั้นเขาก็ไม่รู้วิธีการปกครองแบบอื่นนอกจากปืนเท่านั้นนะคะเขาก็จะหมกมุ่นกับการสร้างกองกำลังติดอาวุธเกิดเป็นกลุ่มหัวรุนแรงหลายๆแห่งทำให้สถานการณ์ในเชชเนียตอนนั้นนะมันเหมือนเป็นบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรตอนนั้นเนี่ยอาห์เมดคาดิรอฟซึ่งเคยต่อต้านรัสเซียมาก่อนก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือเรากลับไปอยู่กับรัสเซียดีย้อนมาที่ฝั่งรัสเซียหลังจากที่ประธานาธิบดีเยลซินเนี่ยเขาหมดอำนาจไปในปี 1999 ประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาแทนและคนนั้นก็คือปูตินค่ะในปี 1999 ปีเดียวกันนั่นเองนะคะผู้บัญชาการทหารอย่างบาซาเยฟเนี่ยก็ก่อเรื่องอีกครั้งค่ะเขาเนี่ยรวบรวมกองกำลังแล้วก็ไปยึดดาเจสถานรัฐเพื่อนบ้านซึ่งเป็นรัฐของรัสเซียก็เหมือนการทำสงครามกับรัสเซียปูตินเนี่ยเขาปกครองแบบรวมศูนย์แล้วก็ใช้ความแบบเข้มแข็งไม่ยอมใครก็เลยส่งเครื่องบินเข้าไปเลยถล่มปั๊ม
จนทำให้กลุ่มของบาซาเยฟเนี่ยต้องถอยร่นกลับเข้ามาในเชชเนียค่ะและหลังจากนั้นสงครามเชชเนียครั้งที่2ก็เริ่มต้นขึ้นครั้งนี้รัสเซียนะคะพร้อมมากกว่าเขาก็ส่งเครื่องบินรบเข้ามาแล้วก็ถล่มกรอสนีสนั่นหวั่นไหวจนกลายเป็นเมืองที่ถูกถล่มมากที่สุดในโลกตอนนั้นกรอสนีทั้งเมืองเนี่ยราบคาบค่ะและสงครามก็ดำเนินต่อไปตามแนวภูเขาแต่เพื่อให้สันติเกิดขึ้นประธานาธิบดีปูตินก็เลยแต่งตั้งอาคเมดคาดิรอฟขึ้นมาเป็นผู้นำของเชชเนียค่ะเพราะเขาถือว่าคนที่จะปราบคอเคซัสได้ก็คือคนคอเคซัสด้วยกันเองจนต่อมาในปี 2000 นะคะนายบาคารอฟคนเดิมก็บุกยึดโรงละครของรัสเซียค่ะแต่รัสเซียครั้งนี้ภายใต้การนำของปูตินไม่อ่อนข้อนะเขาก็ยิงแก๊สที่ทำให้หลับเนี่ยเข้าไปในโรงละครแล้วก็สามารถยึดโรงละครรัสเซียกลับมาได้สำเร็จแม้จะมีคนตายเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการส่งสารว่ารัสเซียจะไม่ยอมอ่อนข้อให้การกระทำแบบนี้อีกต่อไปค่ะต่อมามัสคาดอฟประธานาธิบดีคนเก่าของเชชเนียก็ถูกลอบสังหารและในบาซาเยฟเองก็เสียชีวิตเช่นกันไม่ได้เกิดจากการถูกยิงถูกลอบฆ่าอะไรทั้งสิ้นเขาเสียชีวิตจากระเบิดในมือที่เขาจัดการมันผิดพลาดแล้วก็ระเบิดขึ้นมาค่ะและในปี 2009 9 ปีต่อมาสงครามเชชเนียครั้งที่ 2ก็จบลงเงินถูกส่งเข้ามาเยอะมากเพื่อสร้างเมืองกรอสนีขึ้นมาใหม่ค่ะและผู้นำปัจจุบันของกรอสนีนะคะก็คือรัมซาคาดิรอฟซึ่งเป็นลูกของนายอาคเมดคาดิรอฟค่ะโดยความสัมพันธ์ระหว่างปูตินและก็รัมซาคาดิรอฟเนี่ยก็เป็นเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของเมืองกรอสนีเมืองที่เคยถูกถล่มมากที่สุดในโลกปัจจุบันเมืองนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราออกไปกันเลยค่ะที่เชชเนียเนี่ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่อื่นๆของนอร์ทคอเคซัสนะคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่นะซึ่งจะมีความเคร่งกว่าที่อื่นนะอย่างที่หน้าโรงแรมอะค่ะก่อนเข้าโรงแรมเขาก็จะบอกเลยว่าผู้ชายใส่ขาสั้นผู้หญิงใส่ขาสั้นไม่ได้แต่เข้าไปถึงก็จะเห็นคนใส่ขาสั้นเพราะว่าเป็นชาวรัสเซียมาจากเมนแลนด์เอาที่แบบนี้นะพูดแบบนี้ก็คือมาแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ว่าความเชื่อของในพื้นที่หนึ่งจะเป็นยังไงอันนี้นะคะคือไลบรารีนะคะหนังสือที่วางอยู่บนชั้นเลยเห็นไหมคะอันนี้เป็นโรงละคร And today also in Chechnya people celebrate the birthday of Akhmat Kadyrov, the first president of Chechnya. How do you celebrate it? As you see, a lot of portraits. เดี๋ยวก็ portrait ปูติน and Akhmat Kadyrov ค่ะอัคเมดรัมซาเดี๋ยวตอนนี้เราจะขึ้นไปดูกรอสนีจากข้างบนกันค่ะเพื่อเห็นภาพแบบภาพรวมทั้งหมดนะก่อนที่เราจะมาเดินเล่นกันข้างล่างบอกได้เลยนะว่ามันแบบไม่เหมือนที่มินจินตนาการไว้เลยเพราะเราคิดภาพกรอสนีคือมันคือการลาบเป็นหน้ากองถูกไหมมันคือถ้าไปดูรูปประวัติศาสตร์เก่าๆแบบ10 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยกับตอนเนี้ยสุด This is the church, the Christian church. That's the hotel. Yes, 5-star hotel. Cosmo ด้วยค่ะดูใบปะเนี่ยเมืองที่เคยถูกทำลายราบเป็นหน้ากองดูตอนนี้สิคะเนี่ยสร้างขึ้นประมาณปี 2010 อะไรอย่างเงี้ยพอสงครามสงบใช่ไหมทางรัฐบาลรัสเซียเขาก็เทเงินลงมาเลยอะเพื่อลบล้างภาพเดิมๆอะเหมือนเป็นตราบาปของรัสเซียประมาณนึงนะเขาก็เนี่ยลงเงินมาแล้วก็สร้างสิ่งพวกนี้ค่ะโดยสมัยก่อนนะคะเขาจะใช้ที่นี่นะเป็นแบบที่
ที่อยู่อาศัยเป็นที่สำหรับการสู้รบปกป้องตัวเองนะคะก็จะมีทาวเวอร์เหล่านี้เต็มไปหมดเลยซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่ในตามภูเขาต่างๆนะแต่ว่าหลังจากสงครามเชชเนียนะคะมันก็ไม่เหลือซากเลยค่ะถ้านึกภาพว่าเมืองนี้นะคะยังมีเสาเหล่านี้อยู่นะมันคงเป็นเมืองที่สวยมากเลยอะแล้วก็สงครามก็ทำลายทุกสิ่งจริงๆค่ะทำลายแม้กระทั่งอดีต When we go up there on the top, you are not allowed to make pictures and photo on the residency of Kadyrov on this side, okay? Residency of who? Kadyrov is over there. Residency is there? Yes, yes. โอเคนั่นนะบ้านของคาดิรอฟอยู่นู่นค่ะ เรียกว่าเป็น the most powerful guy in Chechnya ค่ะ 29 มาที่ด้านบนนะคะบริเวณต่างๆนะคะก็จะแบ่งเป็น2บริเวณด้วยกันนะคะคือบริเวณที่อยู่ด้านหน้ามินนะซึ่งจะเป็นที่อยู่ของคาดิรอฟนะซึ่งเขามีป้ายเลยว่าห้ามถ่ายไปทางนั้นเด็ดขาดนะคะส่วนที่อยู่ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเมืองต่างๆให้เราจะได้เห็นกันนะว่ากรอสนีเมืองตอนเนี้ยกับเทียบเมื่อแบบ10 กว่าปีที่แล้วอะมันต่างกันขนาดไหนคะโอ้สุดอะตรงนั้นนะคะคือกรอสนีมอลล์นะถือว่าเป็นห้างใหญ่ที่สุดนะคะของกรอสนีข้างๆมอลล์เนี่ยนะคะตรงนี้เขากำลังจะสร้างตึกที่สูงที่สุดใน North Caucasus นะคะจะสร้างขึ้นมาตรงนี้เลยถ้าใครมาทีหลังมิ้นอาจจะได้เห็นนะคะถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดกลางเมืองเลยนะคะโดยคาดิรอฟสตรีทเนี่ยจะมาหยุดตรงที่สะพานนี้และที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นถนนของปูตินค่ะที่เห็นเข้าไปข้างในและตรงนั้นน่ะก็จะเป็นย่านที่พักอาศัยอพาร์ตเมนต์และที่ไกลออกไปอีกตรงนู้นนะคะที่กำลังสร้างอยู่ก็คือเป็นเขากำลังสร้างย่านที่5นะเพราะว่าเมืองมันขยายตัวค่ะทุกคน I haven't seen like the traces of Soviet Union buildings In no way, because during two Chechen wars, the city was completely destroyed by bombing, by aircraft bombing, and etc. And then the city was rebuilt again. You know, during first years of when we finished the war, almost everyone helped to clean the city at first. After 2 years, all the area were cleaned, and then we start to build some new buildings, mosque, rebuild the church, the residential area also. It looked very modern, like more modern than many places under Soviet Union. Yeah, for sure. Because it was destroyed. Yeah. Sometimes if you want to build a new one, you need to, destroy everything. Destroy everything. Yes, at least. เรามาเดินอยู่ที่ถนนเลนินสตรีทแล้วนะคะในขณะที่คือวิชคานเนี่ยเขาจะไปมอสค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะก็ถนนที่นี่ดูสวยงามมากเลยก็เลยอยากมาเดินแล้วก็เดี๋ยวมากินกาแฟกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สาวๆก็เดินตรงนี้เต็มเลยนะ
บอกว่าอยู่เชชเนียก็คิดว่าอยู่ในยุโรปนะคะที่เห็นข้างหน้าคือ KFC หรือเปล่าไม่รู้นะคะแล้วเขาเปลี่ยนชื่ออ่ะนี่นะคะคือ Crispy ค่ะ ซึ่งเป็นที่เรียนแบบมาจาก KFC นะเพราะว่าที่เชชเนียนะคะเขาไม่ได้มีแบบพวกฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยทำมันนี้ออกมาชื่อ Crispy ค่ะน่ารักอ่ะตอนแรกว่าจะไปร้านชิคาด้านี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าต้องลอง อยากลองอ่ะเนี่ยเขาก็จะให้ที่เช็ดมือมานะคะแล้วลองอะไรนะนี่กลิ่นเหมือนเข้ามาในร้านก็คือกลิ่นเหมือนมากรสชาติไม่เหมือนค่ะรสชาติเหมือนไก่ทอดหัดใหญ่มากกว่าขาดแค่หอมเจียวเท่านั้นแหละค่ะได้ชิมแล้วสบายใจไก่ทอดหัดใหญ่สาขาเชชเนียอย่างที่เห็นไม่เหลือความเป็นโซเวียตเลยนะคะมันไม่ใช่แล้วอ่ะเราไปเดินถนนคนเดินกรอสนี่กันค่ะข้างหลังเป็นร่มสวยงามนะคะถนนคนเดินค่ะแล้วก็สองข้างทางนะก็เป็นร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะคือก่อนมาที่เนี่ยค่ะเราก็จินตนาการไว้ว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องสวมแบบฮิญาบหมดเลยแล้วก็สภาพเมืองเนี่ยก็น่าจะแบบงงอะไรเงี้ยล้าหลังมากๆนะมาก็คือฉันนี่แหละแต่งตัวแบบไม่ดีสุดในเมืองแล้วคนอื่นนี่คือโอ้โหแฟชั่นมุสลิมที่สวยมากจริงๆดูถืออิปแซนด้วยนะคะสาวตรงนั้นไหมคะผมเขาจะเป็นสีแดงค่ะที่เป็นแบบนั้นนะเพราะส่วนใหญ่นะคะชาวคอเคซัสเนี่ยก็จะเป็นผมสีแดงค่ะเป็นจินเจอร์ค่ะใช้คำนี้ดีกว่าที่นั่งคุยกับวิชคันไกด์ของเราแล้วถามว่ามันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงที่เมืองมันพัฒนาอย่างมากแล้วก็ดูความสัมพันธ์ระหว่างปูตินกับรัมซานเนี่ยก็ดูแบบโอเคอยู่ด้วยกันได้เงี้ยทั้งที่เขาผ่านสงครามที่ใช้คำว่าเป็นหนึ่งในสงครามที่เลวร้ายที่สุดในโลกมาด้วยการต่อสู้กันคือจำนวนคนเสียชีวิตนี่ไม่ต้องนับเลยนะคะแล้วก็เมืองกรอสที่อย่างที่บอกก็คือราบเป็นหน้ากลองแต่ที่ความสงบตอนนี้มันยังอยู่แล้วเขาพยายามรักษามันไว้ก็เพราะว่าทุกคนเหนื่อยหน่ายกับสงครามมากแล้วคือเขาสู้กันมาตั้งแต่1991จนถึง2009มันบอก20 ปีได้ไหมคะแล้วมันจนมันไม่เหลืออะไรแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครอยากจะกลับไปที่จุดนั้นอีกแล้วตอนนี้ถ้าคุยกันได้ปรับกันได้ทุกคนก็พร้อมที่จะปรับเข้ามาในมัสยิดแล้วนะคะซึ่งที่เนี่ยมันจะแยกข้างบนของผู้หญิงข้างล่างของผู้ชายเนาะโดยสไตล์ของที่นี่นะถ้าเป็นตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเมกกะมาเลยค่ะถ้าเป็นอันเล็กๆรอบๆเนี่ยนะคะจะเป็นแบบเมดินาแล้วก็จะมีท
ที่บอกว่าเป็นสีทอง ซึ่งมินไม่รู้ว่าอันไหนค่ะ อันนี้จะเป็นสไตล์เหมือนอัลอักซอที่เยรูซาเล็มค่ะ ก็เหมือนจะรวมมัสยิดที่สำคัญมากๆทั้ง3แห่งในโลกของศาสนาอิสลามมาไว้ที่นี่เลยค่ะหลังจากนี้นะคะเราจะแวะไปที่อิงกุเชเทียแป๊บหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นอันครบถ้วนกับ North Caucasus ค่ะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างที่นี่นี่คือประตูเข้าเมืองนะคะอลังการนะแล้วก็เป็นประตูออกจากเมืองนะคะบ๊ายบายกรอสนีจะสังเกตเห็นว่าในอินกุเชเทียนะคะมันจะเขียวมากเลยแล้วที่นี่ก็เป็นที่เพาะปลูกอย่างนี้ด้วยค่ะต้นไม้เพียบเลยบนภูเขานี่คือไม่ใช่ภูเขาโลนๆแล้วเป็นภูเขาสีเขียวหมดเลยค่ะ I don't know. Ingushetia, Mountain Mama. สวยมากเขียวมากถ้ามาช่วง September นะคะก็คือจะเปลี่ยนสีหมดเลยนะแต่ว่าพื้นที่นี้ต้องขอเอาใบอนุญาตเข้ามานะเรากำลังจะถึงเสานะคะนี่เสาแรกค่ะทุกคนนี่คือเมืองแห่งเสาที่เห็นข้างหน้านะคะหรือป้อมปราการนะคะเขาใช้ทั้งสำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ใช้สำหรับต่อสู้ค่ะโดยที่อิงกุเชเทียนะคะถือว่าเป็นดินแดนแห่งป้อมปราการจะได้ได้ว่า skyscraper ในช่วง Middle Age เลยนะคะนี่ค่ะคือเช็คพอยต์เก่านะคะคือตรงนี้ It was in ancient times. ตอนนี้เหลือเป็นซากนะคะเราจะมาชิมlocal honey กันนะคะนี่ค่ะ local honey ค่ะทุกคนน้ำผึ้งจากอินกุเชเทียนะคะก็จะมีหลากหลายมากแบบจากดอกไม้จากอะไรต่อมีอะไรนะคะเป็นน้ำผึ้งจากผึ้งธรรมชาติค่ะนี่ค่ะ Thank you โอ้ bees everywhere นี่ค่ะWhat flower is this in it? What kind of flower? All diversity of flowers in Ingushetia. มันแบบได้กลิ่นเหมือนดอกไม้กระจายอยู่ในป่าเลยค่ะทุกคน And this one? Ola chai. Ola chai. Special grass. อันนี้จะกลิ่นเหมือนหญ้าเลยค่ะทุกคน So this is present for you. Oh, thank you. Enjoy yourself. It's so nice. Cheers. Cheers. น่ารักมากแล้วนี่อร่อยมากค่ะการเดินทางมาที่เชชเนียครั้งนี้ไม่เหมือนอย่างที่คิดสิ่งที่อ่านมาไม่เหมือนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยค่ะภาพข่าวและสิ่งที่อยู่ในสื่อกับผู้คนที่เราได้พบเหมือนอยู่กันคนละโลกแบบนั้นเป็นอีกครั้งที่การเดินทางคอยย้ำเตือนกับเราว่าการจะรู้จักกับที่สักที่กับคนสักคนเราไม่สามารถฟังจากคนอื่นได้อย่างเดียวเพราะแต่ละสื่อแต่ละข่าวก็มีการใส่ความเห็นให้ตัวเองได้ประโยชน์แต่ละคนที่เอามาเล่าก็เล่าผ่านประสบการณ์และมุมมองของตัวเองการจะรู้จักกับที่สักที่กับคนสักคนได้อย่างแท้จริงเราคงต้องมาเจอเองกับตัวแต่ถ้าใครมาไม่ได้ก็ดูผ่านมันไปก่อนได้ค่ะแต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะเอาแค่นิดนึงก็พอ
การเดินทางวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงรอติดตามชมตอนต่อไปได้เลยค่ะ